ตั้งแต่เด็กๆหนูก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อ2 ปีผ่านมาคุณแม่ก็เป็นมะเร็งก็เลยบอกว่าอยากจะเป็นหมอที่เกี่ยวกับด้านมะเร็งค่ะจบจากโรงเรียนอะไรคะจบจากสาธิตกรุงเทพธนบุรีค่ะทำไมถึงสนใจสายนี้อะคะก็คือตั้งแต่เด็กๆหนูก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลบ่อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็เมื่อ2 ปีผ่านมาคุณแม่ก็เป็นมะเร็งก็เลยบอกว่าอยากจะเป็นหมอที่เกี่ยวกับด้านมะเร็งค่ะอนาคตอยากเรียนต่อที่มไหนนะคะหนูดูเป็นโครงการร่วมของมสวกับตรงทางอังกฤษไว้ค่ะแล้วก็มีดูทันตแพทย์อินเตอร์ของมหิดลไว้ด้วยค่ะได้อะไรจากค่ายนี้ไปบ้างคะก็ได้ดูวิธีแผลค่ะแล้วก็รู้สึกว่าการเย็บแผลมันค่อนข้างละเอียดเลยอะไรถึงเพื่อนๆที่สนใจด้านนี้หน่อยค่ะก็ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็หาค่ายลงมือปฏิบัติจริงเลยจะดีกว่าค่ะคือแบบว่าเผื่อเราจะแบบไม่คลิกขึ้นมาก็สามารถเปลี่ยนทันแต่ถ้าคลิกเราก็สามารถแบบว่ามี energy ที่จะไปต่อได้ค่ะ